สวัสดีเพื่อนสมาชิกนารารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นและเครื่องพ่นหมอกพ่นไอ้น้ำครบวงจรนะครับวันนี้เดี๋ยวเราสามารถมาชมเว็บไซต์แล้วก็เยี่ยมชมที่ร้านได้ตามนี้นะครับวันนี้พามาดูบรรยากาศการใช้เครื่องพ่นหมอกอัลตราโซนิกนะครับในการสร้างบรรยากาศของการจัดงานเลี้ยงนะครับหรือแม้แต่การจัดสวนต่างๆซึ่งจริงๆตัวนี้เราสามารถใช้ในบ้านนกได้เนี่ยอันนี้แน่นอนเลยนะครับแต่ว่าเรามาดูอีกบทบาทหรือว่าอีกประสิทธิภาพหนึ่งของเครื่องพ่นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องพ่นบอดี้สแตนเลสทั้งชุดนะครับขนาด40หัวพ่นนะฮะหมอกที่ให้เป็นหมอกเหมือนธรรมชาตินะครับละเอียดมากนะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นในการเอาไปสร้างบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงนะครับงานสังสรรค์ลื่นเริงต่างๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะงานเปิดตัวสินค้างานแต่งงานนะครับงานออร์แกไนซ์ต่างๆที่ต้องการที่จะเอาไปสร้างบรรยากาศหรือแม้แต่กระทั่งงานจัดสวนนะครับจัดสวนน้ำตกนะครับสร้างเป็นม่านหมอกที่ออกมาจากหลังน้ำตกนี่จะสวยมากตอนนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เราโชว์อยู่ที่หน้าร้านนะครับทุกๆงานนะครับทุกที่ที่ต้องการความชื้นแล้วก็ต้องการสร้างบรรยากาศแบบเย็นสบายๆเนี่ยตัวนี้หมอกละเอียดที่สุดในบรรดาเครื่องพ่นหมอกทั้งหมดนะครับเป็นหมอกเหมือนธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนำเครื่องพ่นหมอกตัวนี้ไปใช้ในการสร้างบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นในสวนนะครับงานเปิดตัวสินค้างานออร์แกไนซ์ต่างๆเนี่ยก็สามารถโทรสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ที่ร้านนารารังนกนะครับเบอร์โทรก็0896577029นะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับขอบคุณครับ